สบายดีวันนี้สิสอน2คำคำแรกก็แม่นซีออกเสียงกับตัว S ซีแปลว่าเบิ่งอีกคำหนึ่งตัว Z Zoo แปลว่าสวนสัตว์เวลาออกเสียงตัว S ก็บ่ยากปานใดเพราะว่าแบบเส้นเสียงเขาสิบ่เด่งเลยก็แม่นซีซีแปลว่าเบิ่งอีกคำหนึ่งแม่นตัว Zoo คันสิออกเสียงก็ร้องเริ่มต้นแบบzoo เส้นเสียงเขาสิต้องแหน่งแล้วเขาก็สัมผัสได้เวลาเขาจับบอลคอนี่แหละลองจับเบิ่งแล้วก็ zoo ทั้งยังเห็นบ่ได้ก็ลองเริ่มต้นแบบเพราะว่าเวลาเราเส้นเสียงเขาก็สิแหน่ง zoo zoo ลองเบิ่งกันแล้วกันนะZ กับตัว Z กับ C กับตัว S